สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตามถนนผ่านวัดดอนปีนนะครับมาถึง3แยกแจ้จางนี่ครับมาถึง3แยกตรงอันบ้านป่าไผ่แจ้จางนี่นะครับมาตามแผนที่เลยครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับเฮามาถึงวัดแจ้จางป่าไผ่ครับที่วัดแจ้จางนี่เพิ่นก็มีรูปปั้นจางนะครับชื่อว่าพญามงคลหัตถีอีเนาะโอ้ตัวจัดใหญ่ครับอยู่ทางหน้าวัดเลยนะครับตรงซ้ายมือของประตูวัดเตียวไปกอยใกล้ๆสักตัวใหญ่ขนาดเนาะครับเปิ้นปั้นไว้เหมือนนะครับเอาเตียวจากอันจ้างหน้าวัดเปิ้นนะครับเขาก็จะหันว่ามีอันกำแพงครับเป็นกำแพงวัดถ้าจะเป็นอันของเก่าครับเปิ้นทำเป็นซุ้มโก้งเนี่ยครับรูปแบบมันจะคล้ายๆศิลปะของพม่าน่าจะเป็นของเก่านะครับลักษณะศิลปะแบบพม่าอย่างนี้คนตั้งบ้านเปิ้นก็ว่าอันนะครับประตูนี่เป็นประตูทางด้านเหนือนะครับมีป้ายชื่อวัดนะครับว่าวัดแจ้จางป่าไผ่เนาะเหนือเสาหน้าประตูนี่ก็จะมีรูปปั้นจางนั่งคุกเข่าอยู่สองข้างนะครับปกติก็จะเป็นสิงห์เนาะแต่วัดนี้เปิ้นเป็นแจ้จางก็เลยเป็นจางครับแล้วก็บริเวณหน้าเสานี่ก็จะมีรูปปั้นแบบนูนต่ำนะครับเป็นรูปจางเอราวัณอยู่สองข้างประตูเลยครับเตียวเข้ามาในวัดกันนะครับตั้งนี้ก็จะมีลานกว้างนะครับสองข้างก็มีศาลาอเนกประสงค์ที่เห็นตรงกลางเด่นเลยนะก็เป็นอาคารพระวิหารด้านทิศเหนือนี่นะมีอันมุกยื่นออกมาครับมุกเปิ่นจัดงามน่าจะแปลงใหม่ครับแล้วก็บริเวณหน้าจั่วมีลายครุฑแล้วก็จ้างเอราวัณส่วนตั้งลุ่มก็มีอันจ้างนะครับจ้างแล้วก็ดันป้ายแจ้จ้างอีกนะครับป้ายชื่อวัดเนาะแล้วเปิ้นว่าบูรณะปี26ถึง2อัน2262ถึง66นะครับก็แล้วไปบักกี่ปีนี่เนาะครับเดินมาทางวันออกจะมีประตูทางวันออกนะครับด้านนี้ก็จะมีกาดเนาะเพิ่นเป็นกาดอันประไผ่นี่นะครับซึ่งกาดนี่ก็ชิดแนวกำแพงด้านนี้เนาะหน้าประตูก็จะมีจ้างคู่อยู่ตรงโบนนะครับคุกเข่าไว้เตียวเข้ามาจากประตูด้านนี้ก็จะมีต้นโพใหญ่นะครับมีหูปั้นแมงสี่หูห้าตาแล้วก็พระสังกัจจายนั่งอยู่ในซุ้มน้อยๆปื้นต้นโพนี่ครับอันนี้ก็เป็นพระสังกัจจายทรงเครื่องเลยนะครับจัดหล่อ แต่อ้วนน้อยครับมาทางนี้หน่อยครับทัดมาทางวันออกนี่ก็จะมีหูปั้นเปิ้นปั้นไว้เป็นเจ้าอาวาสครับเจ้าอาวาสตั้งแต่องค์ที่5นะครับพระอธิการพิมสารนี่นะครับพศ2445นี่นะครับไปจนถึงปูนนะครับเรียงไปตามลำดับเลยนะครับองค์ที่5องค์ที่6ที่7ที่8อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นองค์ที่7นะครับพระอธิการดวงจันทร์นี้ส่วนอันนี้เป็นองค์ที่8องค์สุดท้ายนะครับชื่อว่าพระครูวิสุทธิ์อินทสารหรือว่าอันตุอินสรนี่นะครับก็รูปร่างหน้าตาแปลกเหลือเปิ้นนะครับสำหรับรูปปั้นตัดนี่เนาะเอาย้อนมาบริเวณใต้ต้นโพก็มีรูปปั้นของอันพระอุปคุตครับเป็นพระอุปคุตที่มีอันใบบัวปิดที่บนหัวเปิ้นนะครับเป็นเหมือนบางคนฮ้องว่าเป็นพระบัวเข็มอีกนะครับส่วนบางคนก็ฮ้องว่าเป็นพระอุปคุตชนะมารอย่างนี้นะครับตั้งรูปก็จะเป็นอันพญานาคเนาะเป็นพญานาคคดอันล้อมใบบัวส่วนใกล้ๆกันก็จะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรครับเปิ้นยืนอยู่แล้วก็ยกมือสองข้างไว้ที่อันราวอกนี่นะครับราวนมนี่นะครับใกล้ๆกันมีห่อเท้าทั้ง4หรือเท้าจตุโลกบาลเนี่ยนะครับรูปร่างรูปทรงก็เป็นสี่เหลี่ยมดูทันสมัยดีแปลกตาดีครับ
ตั้งในไปส่องพ่อก็จะหันมีรูปจำลองของพระเจดีย์อินแขวนน้อยๆนะครับอยู่ตั้งในฮะเนาะจากตรงนี้นะครับติดกับระเบียงรูปปั้นเจ้าอาวาสนี่ก็มีศาลาหลังน้อยๆครับตั้งในมีพระพุทธรูปสีทองนะครับเปิ้นว่าเป็นพระเจ้าทันใจของวัดนี้นะเข้าไปกอยใกล้ๆก็ชาดงามครับน่าจะเป็นพระพุทธรูปโลหะเนาะข้างๆศาลาพระเจ้าทันใจนี่ก็จะเป็นหอเสื้อวัดหรือว่าหอเทวดารักษาวัดนี่ครับเปิ้นฮ้องว่าศาลเจ้าป่อหลวงปู่ครูบาอินตาครูบาอินตาเนี่ยผมว่าจะเป็นพระอินก็ว่าจะใดเนาะเปิ้นเป็นเสื้อวัดป่าไผ่นะครับตั้งในก็มีเครื่องใจเครื่องอุปโภคบริโภคครบถ้วนนะครับตามตำราการตั้งหอเสื้อวัดนะครับแต่ว่าที่นี่เปิ้นห้ามมันไม่ยิงเข้าไปในหอเสื้อวัดเนาะหลังหอเสื้อวัดนี่ก็มีป้ายนะครับเป็นป้ายพระธาตุชื่อพระธาตุนะครับที่ว่าพระพุทธรัตนธาตุเจดีย์วัดเจ๊จ้างป่าไผ่อีนะครับถัดจากป้ายชื่อไปก็จะเห็นเป็นพระธาตุสีทองจัดงามครับองค์พระธาตุนี่เป็นทรงระฆังคว่ำตั้งบนฐานกลมนะครับ3ชั้นตั้งลุ่มเป็นฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม12ตั้งบนฐานเคียงหำกำครับมีเสาโหงแล้วก็สิงกู้อยู่ด้านหน้าบันไดตัวเนาะสิงเปิ้นก็2ตัวน่าฮักดีครับสิงเปิ้นเราก็ลองไปเตียวกอยพระธาตุเปิ้นโดยรอบนะครับจะหันว่าบริเวณรั้วรอบพระธาตุแล้วก็อันบนฐานเขียงเนี่ยมีรูปปั้นจ้างสีขาวนะครับยืนอยู่ตามมุมต่างๆส่วนทั้งรูปก็จะยืนเรียงกันเป็นแถวนะครับจ้างนะครับไหนๆก็อันชื่อวัดเจ๊จ้างเนาะก็ต้องมีจ้างอยู่นักหน่อยครับบริเวณพื้นทางเดินนี่เพื่อก็โยกขึ้นมาเป็นจันเนาะจันในนี่ถ้าจะสำหรับตู้เจ้าอย่างเตียวเนาะครับเวลามีงานส่วนนั้นประชาชนคนทั่วไปก็อยู่จันลุ่มเนาะครับนะแล้วก็ลุ่มซูดปุ่นก็ลงบันไดไปก็เป็นพื้นวัดเนาะอันนี้ก็แยกสัดส่วนดีครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมีเสาโหงพร้อมนะครับถ้ามีเสาโหงนี่ถ้าจะมีเจือมาตั้งพุทธครับโหงเสาวดีบุญก็จะเลยมูเนาะครับน่าจะประมาณอย่างอันเขาก็มายืนในโฮมกอยพระธาตุเปิ้นส่องแสงงดงามใกล้ๆพระธาตุนี่ก็จะมีพระอุโบสถนะครับเป็นอุโบสถทรงสูงเนาะหน้าอุโบสถนี่ก็จะมีพญานาคหาวบันไดนะครับลำตัวสีเขียวหัวเป็นสีทองนะครับดูเข้มขลังดีท่ออันนี้เป็นขั้นใดนาคนะครับเพราะบ่ใจอันมะกรคายนาคเพราะบ่มีตัวมะกรหรือตัวมอมนะมาคายนาคเนาะเป็นนาคล้วนๆเลยนะครับเปิ้นแปลงงอนไว้เป็นน้ำนะเขาก็จะลองเตียวขึ้นขั้นใดไปนะครับหลังจากที่เราดูพญานาคเปิ้นเป็นที่เรียบร้อยสวยงามครับหัวเป็นสีทองตัวเป็นสีเขียวนะครับเนาะนี่ถ้าจะเป็นนาคดินครับถ้าเขียวจะอีนะโบสถของเปิ้นก่อตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นเป็นรูปก้านคดดอกพุทธานครับกลางหน้าบันนี่ก็มีรูปธรรมจักรพร้อมนะครับซุ้มประตูอันตั้งเข้าก็มีลวดลายจ้างชูธรรมจักรเหมือนกันเนาะครับส่วนตัวซุ้มของเปิ้นก็เป็นซุ้มพญานาคนะเอาหัวเข้ามาทางในเนาะครับเดี๋ยวเข้ามาในโบสถ์เราก็จะหันว่าทางในโบสถ์เนี่ยองค์พระประธานเป็นลักษณะพระพุทธชินราชจำลองนะครับตั้งหน้าก็มีกลุ่มพระพุทธรูปแห่งหลายองค์เนาะส่วนตั้งหลังฉากของเปิ้ลก็จะเป็นรูปต้นโพนะครับแล้วก็มีอันพระอาทิตย์พระจันทร์อยู่2ข้างครับข้างๆรอบๆต้นโพนั่นก็จะเป็นอันส่วนบัวเนาะพุทธรูปองค์ตั้งหน้าองค์พระประธานเนี่ยเป็นปางสมาธิเพชรนะครับปิดทองดูเหลืองอร่ามสวยงามผมไม่แน่ใจว่าเป็นปูนหรือว่าเป็นโลหะเนาะ
เอามาดูลวดลายบริเวณหน้าต่างนี่ก็จะเป็นลายรดน้ำอันเป็นรูปหม้อปุรณคตะส่วนประตูนี่เป็นลายเทพพนมแบบล้านนาครับเป็นอันเพื่อของอย่างเป็นเทวดานะครับกำจ่อดอกไม้แล้วก็มีนกยุงอยู่ตั้งบน2 ตัวนะครับกำลังบินอยู่บนฟ้าพุ่นนกยุงนะโอ้ลวดลายเปิ้นงดงามครับเป็นลายแบบมันล้านนาลายเมืองเฮานี่เนาะลงจากโบสถ์เปิ้นมานะครับติดกันก็จะมีอาคารที่ยกสูงมีบันไดอยู่2 ข้างเนาะตั้งลุ่มนี่เหมือนห้องใจทำประโยชน์ได้นะครับมีป้ายบอกไว้ว่าเป็นหอไก่กับเป็นหอไก่ปิฎกนี่นะครับก็หอระฆังชุมพลประชาสามัคคีอย่างนี้นะครับเราก็จะลองไปก้อยอันหอไก่เพิ่นสักหน่อยนะได้ขึ้นคันไดจริงเหมือนกันนะครับก้อยขึ้นเนาะขึ้นมาทางบนนี่ก็จะเห็นอาคารเป็นแบบทรงล้านนาหลังคาซ้อนจันนะครับหลังกระบะใหญ่นะครับแต่ตกแต่งโดยลวดลายปูนปั้นอย่างสวยงามจ่อฟ้าเปิ้นนี่ก็จะเป็นแบบมันเป็นตัวจ้างนะครับรู้สึกจะเป็นตัวจ้างจ่อฟ้าของเปิ้นส่วนลวดลายเปิ้นนี่ใจปูนปั้นนะครับไม่ใช่พิมพ์นะเป็นปั้นเอาเลยครับบางพื้นหลังก็ประดับกระจกเนาะตัวซุ้มเหนือประตูเปิ้นนี่เป็นซุ้มตัวเงาตรงกลางนี่เป็นลวดลายหม้อปุรณคตะครับส่วนประตูนี่เป็นลวดลายแต้มทอมรูปเทวดาเนาะรอบๆเป็นลวดลายเครือดอกพุตานเทวดา2 องค์นี่ดูไปเหมือนจะเหมือนกันนะครับแต่บ่เหมือนกันเนาะแกนตาก็บ่เหมือนกันนะครับแล้วก็การนุ่งผ้าสิ้นเนี่ยอย่างเพิ่นก็ดูแล้วบ่เหมือนกันนะครับคล้ายๆเนาะแต่บ่เหมือนครับใกล้ๆกันนี่ก็จะมีตู้พระธรรมนะครับหรือว่าหีบพระธรรมโบราณนะครับหีบพระธรรมใส่ใบลานคัมภีร์ใบลานอย่างเนี้ยว่าประมาณนั้นนะครับลวดลายที่เปิ้นประดับตู้นี้จัดงามครับเป็นลายอันอย่างดอกไม้เนี่ยนะครับเครือดอกไม้ใช้วิธีแต้มทองเราจะฉลุแล้วก็แต้มลายเอาตั้งในก็มีพระคัมภีร์ใบลานนี่อยู่เต็มนะครับเปิ้นก็เอามาเก็บรักษาไว้ในตู้นี้เนาะก็ห่อถุงพลาสติกไว้อย่างดีครับกันน้ำกันชื้นเนาะอาจจะมีบางส่วนที่ก็เสียหายไปพ้องนะครับก็เป็นธรรมดาครับคาดว่าอันตีตั้งในห่อถ้าจะเต็มก็ครับเลยเอามาไว้ตั้งนอกนี่ก่อนเลยนะครับหลังหอไก่นี่ก็จะเป็นหอระฆังสูงนะครับส่วนยอดทำเป็นทรงปราสาทเนาะมียอดชัดประดับตรงบนตัวนะครับกำลังจะไปดูหอเพิ่นก็มาหันใส่อันนี้ครับบานหน้าต่างเพิ่นเป็นลวดลายเต็มทองรูปเทวดานางฟ้านะครับในแบบล้านนาดูจัดงามครับสีบางส่วนอาจจะเลือนไปพ้องเนื่องจากโดนแดดโดนฝนเนาะแต่เพิ่นทำไว้ชัดเจนเลยเป็นนางฟ้ากับเทวดาครับส่วนหอระฆังเพิ่นสูงแต่สูงว่านะครับบอกแบบขึ้นไปกอยแล้วเนาะก็เตียวปิกมาครับมาตั้งหน้าหอไก่แหมกำเนาะครับเขาก็ก้อยๆเตียวลงคันไดหอไก่เปิ้นนะครับเตียวมาทางวันตกทางซ้ายมือจะเป็นกุฏินะครับเป็นกุฏิตู้เจ้าอาวาสเนี่ยเปิ้นก็อยู่ที่นี่นะครับกุฏิเปิ้นล่มเย็นดีครับส่วนทางขวานี่เป็นพระวิหารที่เฮากายมาตะกี้จะหันว่ามีอันหน้าต่างอย่างเพื่อนทำไว้เป็นทรงฐานจัดงามครับวิหารนี่บ่มีมุกยื่นออกมาเนาะแต่ตั้งหลังนี่มีประตูแล้วก็มีบันไดขึ้นวิหารของตู้เจ้านะครับที่น่าสนใจคืออันกรอบประตูเนาะกับอันตัวบานประตูนี่นะครับตัวบานประตูนี่ถ้าจะเป็นของเก่าก็จะได้นี่นะแล้วก็ฝีมือน่าจะเป็นคนพื้นบ้านแต่ดั้งเดิมนะครับรูปสลักทั้งลุ่มนี่มันแน่ใจเหมือนกันว่าเป็นลาหูครับเห็นเปิ้ลอมจันทร์อยู่นะครับแต่ว่าลาหูยังว่ามีตัวนะอันนี้ผมก็บอกมันแน่ใจนะครับส่วนการแกะสลักลวดลายไม้นี่เปิ้ลใช้วิธีเกาะแกะสลักก็มีขอบนะครับแล้วก็ตัวลายนี่ลึกลงไปเล็กน้อยนะครับผมมาแน่ใจว่าแต่เดิมนี่เปิ้ลจะใช้กระจกสีกระจกจืดเนี่ยอย่างนี้มาติดไว้หรือเปล่าเนาะถ้ามีกระจกสีกระจกจืดนี่งามแพรวๆเลยครับตัวกรอบหน้าต่างเปิ้ลก็น่ากรอบประตูเปิ้ลก็น่าสนใจนะครับเป็นลายลาหูเนาะ
มาดูตั้งหลังวิหารนี่มีหน้าต่างอยู่4บานนะครับ2บานกลางนี่เอามาติดกันเนาะส่วนตั้งข้างนี่ก็อยู่ห่างกันน้อยนะครับแล้วก็มีลายธรรมจักรอยู่กลางซุ้มก็เอาไว้สำหรับระบายอากาศระบายความชื้นได้นะครับตั้งเหนือนี่ก็มีประตูลอดขั้นใดเหมือนกับตั้งใต้นะครับแล้วก็มีมุกขนาดใหญ่ที่เขาก่ายมาเนาะครับมีฮาวบันไดเป็นมังกรไข่นาคอยู่ถึง2ข้างครับฮาวบันไดมังกรไข่นาคมันจัดงามเลยนะครับเตียวจนแวดมาแล้วนะครับแวดวัดเปิดมาละจากตั้งใต้มาตั้งเหนือนะครับเขาก็วนมาตั้งเพครับวนมาที่เก่ามาตั้งหน้าวิหารตะวันออกนี่นะครับเขามากอยวิหารเพิ่นสักหน่อยครับหน้าบานวิหารของเปิ้ลนี่ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักนะครับมีหูปม้ามีปีกอยู่ระหว่างเครือดอกพุตานนะครับเป็นเครือก้านโคดเลยนะครับแนบข้างเป็นลายก้านโคดดอกพุตานแล้วก็มีหูพระนารายณ์ยืนเหนือครุฑแล้วก็จ้างเอราวัณแห่งกรรมนะครับตั้งหน้ามีหูปั้นมังกรคายหน้าคดตัวอยู่2ข้างมันแน่ใจว่าเป็นของใหม่ที่สร้างเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่รูปร่างของเพื่อนนี้ก็สวยงามบ่น้อยกว่าที่อื่นเลยนะครับละเอียดละออดีเหมือนกันตัวพญานาคของเพื่อนก็ดูองอาจพึ่งพายนะครับน่าจะเป็นของสร้างใหม่ในคราวที่มีการบูรณะเนาะโถงหน้าวิหารเพื่อนทำเป็นซุ้มโค้งนะครับประดับกระจกสีลวดลายกลีบบัวหงายส่วนเสานี่ประดับเป็นลวดลายอันดาว6แฉกคล้ายกับศิลปะพม่านะครับในการทำแบบนี้ก็คงสืบเนื่องมาจากประวัติหมู่บ้านเปิ้นนะครับซุ้มประตูเป็นซุ้มพญานาค3ชั้นกลางซุ้มมีหูปป้านจ้างเอราวัณยืนบนแท่นนะครับส่วนกรอบประตูมันทำเหมือนก็เป็นเสากลมนะแล้วก็ซ้อนกันนะครับประดับลวดลายดอกไม้งดงามครับประตูตั้งข้างทำเป็นซุ้มตัวเงากลางซุ้มเป็นลายธรรมจักรนะครับเสาเปิ้นเป็นเสาเหลี่ยมเนาะสำหรับเสาอันประตูข้างครับตั้งหลังหน้าบ้านนี้ก็เปิ้นเขียนหูปเป็นนรกเป็นอะไรอย่างนะครับเป็นนรกกภูมิมีสวรรค์แล้วก็มีพุทธประวัตินะครับอยู่ในเรื่องราวเนาะเอาจ้าเอาเล่าให้เราอ่อนฟังได้นะครับเขาก็เตียวเข้ามาในวิหารนะครับโอ้เข้ามาทางในนี่เปิ่นมีเสากลมนี่นะครับข้างละ8ต้นนะครับเกาเสาก็ทำเป็นลายไว้นะครับสีดำสุดห้องโถงจะเป็นกลุ่มพระประธานตั้งบนแท่นแก้วนะครับหลังเป็นผนังประดับภาพเขียนสีเป็นต้นโพใหญ่แล้วก็มีหูปพุทธประวัติอยู่2ข้างนะครับเป็นประสูติเป็นปรินิพพานอะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวเพดานเนี่ยเพื่อนติดไฟไว้เหมือนกับเป็นดาวเป็นเดือนงดงามเลยนะครับซ้ายมือจะมีแท่นธรรมาสน์ทรงปราสาททรงสูงเนาะประดับลวดลายแต้มทองรูปร่างแล้วก็ลวดลายของธรรมาสน์ที่นี่นะครับจัดงามครับเป็นลายทรงสูงนะตัวธรรมาสน์นี่ก็มีร่องรอยถูกไฟไหม้ไปบางส่วนนะครับเนื่องจากว่ามีอุบัติเหตุอีกครับเนาะเปิดตามไฟตามเตียนไอ้อย่างตนเข้าภาษาก็อย่างใดแล้วมันลุกไหม้ขึ้นมานะครับโครงสร้างเพิ่นเป็นไม้กระจับประดับด้วยกระจกสีแล้วก็ไม้แกะสลักรูปสัตว์นะครับแล้วก็มีเทวดาเปิ้นเฮาว่าตนบันทึกบุญบันทึกบาปนี่อย่างนะครับยืนอยู่บนสัตว์ในแห่งกรรมนะครับตามความเชื่อของคนล้านนาคนพม่าเนี่ยครับแต่แน่ๆงานแกะสลักของเปิ้นจัดงามนะครับของเก่านี่เปิ้นแกะไม่งามขนาดเลยนะครับตึงหน้าตาท่าทางอะไรอย่างเนาะจะแกะใหม่ขึ้นเหมือนอย่างอีจะได้หรือเปล่าบ่ฮู้ครับส่วนลวดลายตกแต่งเปิ้นเป็นลายแต้มทองเครือเถาดอกไม้นะครับรูปแบบโบราณก็จัดงามครับสำหรับลวดลายที่เปิ้นทำไว้นี่นะครับไอ้ช่วงจังหวะอย่างของมันนี่งามแท้ๆนะครับรูปแกะสลักแล้วก็ลวดลายมีการใจสีอย่างงดงามนะครับเราสังเกตดู
หากจะมีการบูรณะนี่คิดว่าคงต้องมีการศึกษาการบันทึกลักษณะของเดิมไว้อย่างถูกต้องนะครับถ้าเนี้ยไปเรื่อยนี่ก็จะน่าเสียดายขนาดเนาะเพราะว่าอันของเก่าเพิ่นงดงามแต่ครับก็มาโดนไฟไหม้ไฟเผาไปนักพอสมควรนะครับเข้าไปในเนื้อไม้ลึกพอสมควรการบูรณะคงต้องใช้ความรู้ทางวิทยาการที่เหมาะสมเนาะเพื่อคงสภาพที่สวยงามของเดิมมาหึมนักที่สุดที่จะนักได้นะผมคิดว่าอันนะครับก็คงต้องศึกษาผู้รู้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรอย่างหัวหลายเตี้ยนะครับการจะทำไปเรื่อยนี่จะเสียดายของเก่าว่าอันนะอย่างอันนี้ก็โดนไฟเผาจนดำไปหมดนะครับลวดลายก็เสียหายไปนักเพื่อนก็ทำมีการประดับที่ใจโลหะพ่องใจอย่างพ่องนะครับอย่างอันนี้ก็เสียไปจัดนักครับบอกว่าจะบูรณะได้ก่อเนาะหรือว่าเราจะคงสภาพอันหมู่นี้ไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างเงี้ยแล้วก็บ่ต้องไปบูรณะอย่างละครับแต่ว่ารักษาให้มันดีได้ตึกเต้าอิงเนี่ยนะครับเนาะบ่ให้มันเสื่อมต่อไปอาจจะเป็นข้อคิดที่บ่เลวเหมือนกันนะครับเนาะเพราะมันเป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์ไปละเอาย้อนมาดูอันตรงเต้นแก้วเปิ้นนะครับเปิ้นประดับกระจกสีลวดลายดาวกีบบัวอย่างนะครับแต่มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีรูปปั้นสาวกนะครับที่นั่งตั้งข้างเนี่ยเปิ้นนั่งในท่าพับเพียบเรียบร้อยแล้วก็แตกต่างกันตัวนะครับสำหรับท่าพับเพียบของเปิ้นปกติเขาก็จะหันไปท่าคุกเข่าเนาะหรือบ้านก็คัดสมาธินะครับแต่อันนี้เปิ้นนั่งพับเพียบเนาะจะว่าเป็นนั้นภิกษุณีก็บ่ใจนะครับเพราะว่ารูปปั้นก็บ่ใจแต่เปิ้นคงเน้นให้เห็นความแตกต่างระหว่างอันพระธรรมดากับพระที่อันเป็นสาวกนะครับเนาะพระพุทธรูปนี่ส่วนใหญ่น่าก็จะเป็นปูนปั้นนะครับส่วนพระเกศานี่เปิ้นทำเป็นก้นหอยแหลมๆนะครับพระอุณาโลมซึ่งเป็นยอดแล้วเปิ้นทำเป็นยอดเปียวเนาะฝีมือน่าจะเป็นช่างพื้นบ้านนะครับสวยงามน่าจะได้รับอิทธิพลทั้งตังสุโขทัยตัวตังด้านนั้นของทางพม่าพ่องเนี่ยนะครับเพราะว่าบางทีก็มีอันตีไรพระศกอย่างนี้นะครับส่วนด้านซ้ายมือของกลุ่มพระประธานนี่จะมีรูปปั้นหลวงพ่อพระครูวิสุทธิ์อินทสารนะครับเจ้าอาวาสองค์กรนี่นะครับที่เปิ้นกาหาสิ้นไปเนี่ยนะครับอันนี้ปั้นดูดีสวยงามนะครับส่วนต่างนอกนั้นเป็นสีทองนะครับมันก็เหมือนกันค่ายหันตัวแต่ตัวเหมือนก็มาดูทางในนี่นะครับปั้นไว้จัดเหมือนนะครับหลังรูปเหมือนนี่ก็จะมีเครื่องราชกุฏภัณฑ์เนาะตั้งอยู่ดูแล้วน่าจะเป็นของใหม่นะครับแต่ว่าเปิ้นก็ทำได้จัดงามครับทำไว้สวยงามการแกะสลักฝีมือช่างอย่างเปิ้นก็จัดดีครับเป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์นะครับสำหรับอันผู้ที่เป็นกษัตริย์เนาะเปิ้นถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดในตระกูลกษัตริย์นะครับก็ต้องมีเครื่องราชกุฏภัณฑ์ตัวมีเตียงมีพัดมีกระบองมีอย่างหลายอย่างนะครับเตียวมาตั้งหลังพระประธานนะครับจะมีตางเตียวรอบๆเนาะเราก็มาเจอเอากับบันไดขึ้นธรรมาสนะครับเป็นพญานาคแกะสลักนะรูปร่างสัดส่วนงามขนาดเลยครับมีลวดลายตกแต่งบริเวณซี่ขั้นใดด้วยนะครับเป็นหูบงัวหูบม้าหูบจ้างอย่างนี้นะครับจะเลื่อนไปพ่องนะถ้าเอาไปใจตังอื่นนี่ก็เสียดายเลยครับนี่ต้องรักษาไว้ดีๆนะครับเนาะหลังพระประธานนี่ก็จะเป็นผนังทึบนะครับเหมือนฉากกั้นห้องส่วนตั้งลุ่มของเปิ้นนี่ตกแต่งใจกระจกสีนะครับมาทำเป็นซุ้มโค้งเป็นช่องคล้ายๆศิลปะของพม่านี่เนาะจัดงามเหมือนกันครับตั้งในมีหูบดอกไม้อย่างนี้นะเอาเตียวมาจนสุดตานี่ก็มาเจอเอาสัตบันไม้นะครับแกะสลักกรอบเป็นหูปพญานาคนะครับส่วนตรงกลางเป็นหูปจ้างเอราวัณเนาะแล้วก็มีหูปเทวดาขี่จ้างอยู่สองข้างเทินจ้างเอราวัณอยู่ครับจากตั้งหลังพระประธานปูนโฮเทลมาตั้งเหนือนี่ครับจะมีประตูทางด้านเหนือนี่เนาะออกไปมุกด้านนอกได้นะครับจะเห็นว่าบานประตูเปิ้นเป็นไม้แกะสลักลวดลายก้านคดแบบพักกูดเนาะมันจะบ่แหลมนะครับมันจะโค้งส่วนตั้งลุ่มของอันไม้แกะสลักลุ่มประตูนี่นะครับจะเป็นอันรูปพญาสดายุนะครับน่าจะเป็นพญาสดายุเป็นนกนะครับ
เป็นพญานกเนี่ยมีฤทธิ์นักเหมือนกันกาบแก้วไว้เห็นนะครับเตียวออกจากประตูไปนะครับเตียวออกมาตั้งนอกจะหันว่ามีกรอบซุ้มประตูหน้าต่างเหมือนกับด้านอื่นๆครับส่วนบริเวณผนังของมุกนี่นะครับนี่ผนังของมุกนี่น่าสนใจครับเปิ่นมีรูปเขียนเนาะครับรูปเขียนนี่ก็จะเขียนเป็นวิถีชุมชนเนาะเป็นวิถีเป็นเรื่องเล่าของวิถีชีวิตของชุมชนแท่ช้างนะครับทำได้สวยงามทั้งเรื่องเล่าสีสันองค์ประกอบเนาะในภาพนี่ก็น่าจะมีรูปของบุคคลที่มีอยู่จริงมีชีวิตอยู่จริงนะปัจจุบันนี่เนาะครับเนาะน่าจะมีป่อนั่นแม่นี่อยู่กันหลายคนนะครับผมก็บ่ค่อยรู้จักนะครับส่วนคนที่เพิ่นรู้จักในเพิ่นก็ถ้าจะมากันเนาะโอ้อันนี้เป็นนั่นแม่นั่นแม่นี่เนาะครับเนาะนอกจากนั้นเนื้อหายังแสดงถึงที่มาของจื่อชุมชนนะครับที่ว่าแจ่จ้างมาแจ่น้ำอย่างนี้นะครับแล้วก็วิถีชีวิตที่อาศัยอยู่กับธรรมชาติของสายน้ำอ่อนที่ไหลมาผ่านตั้งหน้าวัดนี่นะครับสายน้ำอ่อนเนาะแล้วอ่อนต้นเต้นก็มาเล่นน้ำโดดที่ขัวนี่นะครับขัวนี่ก็ตะก้อนเป็นขัวไม้นะครับบัดเดียวก็น่าจะเป็นขัวคอนกรีตไปแล้วนะครับขัวน้ำอ่อนนี่นะมีรถรถขอกหมูด้วยนะ ม่วนดีครับมีหมูจ้างหมูอย่างที่มาอยู่มากินแถวนี้นะครับกินใบไผ่อย่างตามที่เปิ้นว่ากินหน่อไผ่นะครับก็เป็นประวัติของเปิ้นนะครับแต่ก่อนจ้างถ้าจะนักแล้วก็ลงมาแจ่น้ำนี่นะครับเนาะจ้างมันแจ่น้ำมันเย็นก็กลายเป็นอันบ้านแจ่จ้างอีกนะครับคนก็ว่าก็จะนั่นแจ่จ้างป่าไผ่เนาะรูปบางส่วนนี่ยังแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ประวัติของวัดแล้วก็ชุมชนที่นี่เนาะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมีละอ่อนไปเรียนหนังสือพ่องนะครับมีประเพณีต่างๆมีรูปของวัดของอันวิหารอย่างนี้นะครับเพิ่งก็มีมดครับอย่างการลอยกระทงกันนี่นะครับรูปดึงมดดึงปวงนี่ก็ดูเหมือนยังบ่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการดำเนินงานเนาะแต่อันที่มันบ่แล้วนี่มันก็มีเสน่ห์ไปอย่างนะครับผมว่ามันก็ดูเหมือนกับว่ามันมีชัดพ่องประชัดพ่องนี่นะครับมันก็ม่วนไปแหมแบมนะครับซึ่งรูปเหล่านี้แหมน้อยนี่ก็คงจะเป็นสมบัติอันมีค่าของชุมชนแล้วก็ของประเทศชาติสืบไปนะครับโอ้เปิ้นเขียนแสดงฝีมือไว้อย่างดีเลยครับน่าชมเชยเนาะเตียวเข้ามาในวัดในวิหารแห่งกำเนาะครับก็มาดูรูปฟ้าผนังวิหารก็คล้ายๆหลายๆที่นะครับเป็นภาพเขียนสีเรื่องราวพุทธประวัติผ่องดูนรกสวรรค์อย่างไปตามเรื่องนะครับเอามาดูในวิหารนี่จะเห็นว่าบานประตูทางด้านหน้านี่ครับเป็นไม้แกะสลักลวดลายกับนกเปียวแล้วก็มียืนเทวดายืนพันอมมือเนาะครับอันนั้นเป็นประตูข้างเนาะส่วนประตูลักของเปิ้นหรือประตูใหญ่ของเปิ้นเนี่ยเป็นลวดลายก้านโคดกับนกเปียวเหมือนกันครับแต่ว่ายังมีรูปสลักของนางเมฆขลาล่อแก้วนะครับเป็นนางเมฆขลาเอาแก้วมาล่อฟ้าไว้นะครับตามตำนานเรื่องเล่าอันเมฆขลารามาสูรอย่างนี้นะครับส่วนประตูตั้งขวานี่ก็จะเป็นรูปสลักของรามาสูรนะครับกำลังจะขว้างขวานเนาะซึ่งเรื่องราวมูนี่มันก็เปิ้นอู้ถึงเรื่องเกี่ยวกับการเกิดฟ้าห้องฟ้าผ่าขลึงตึงตั้งไงนะครับรามาสูรเอาขวานขว้างไปก็ทำเมื่อเกิดฟ้าผ่าอย่างไปโดนใส่แก้วนางเมฆขลาอย่างนี้นะก็เคยได้ยินมาอย่างอันเนาะครับว่ามันเป็นจะอันซึ่งเรื่องเล่าทั้งหลายนี่ก็มักมีจุดหมายที่จะสั่งสอนคัดเกลาจิตใจของคนเฮาให้รู้จักความเป็นจริงเนาะความเป็นจริงของชีวิตจิตใจเฮานี่นะครับการที่เฮาไล่ตามความต้องการของเฮาที่มันบ่สมปรารถนานี้ด้วยความโกรธโดยโทสะเนี่ยครับย่อมน่ากลัวแล้วก็มีภัยทั้งภายในภายนอกเนาะเหมือนกับเสียงฟ้าห้องฟ้าผ่าอย่างนี้นะครับเป็นยักษ์เป็นเย็นเนี่ยมันใครได้ตามใจมันนะครับเนาะก็เป็นเครื่องเตือนใจครับซึ่งความสงบร่มเย็นแห่งการประพฤติธรรมนี้ย่อมสร้างความสุขสบายแก่จิตใจนะครับเหมือนกระจ้างสารที่มันฮ้อนมานอนแช่น้ำมันก็เย็นเนาะครับเนาะ
วันนี้ก็ขอสุขสวัสดีมีแก่ท่านครับจากลุงตีโวครับ สวัสดีครับ